interesting journey. I learned a lot about COVID. I learned it by really going to school. This is the ข้อมูลขัดแย้งอาการป่วยโควิด -19 ของโดนัลด์ทรัมป์เกิดข้อสงสัยการเปิดเผยข้อมูลโดยทำเนียบขาวโดนัลด์ทรัมป์โดนหมอวิจารณ์นั่งในรถโบกมือให้ผู้สนับสนุนนอกโรงพยาบาลว่าเป็นความเสี่ยงและเป็นการแสดงละครทางการเมืองไมค์เพนซ์ลุยเดินหน้าหาเสียงแทนทรัมป์ก่อนศึกโต้วาทีรองประธานาธิบดีกับคามาลาแฮร์ริสสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับช่วงนี้พบกับทันโลกกับไทย PBS World นะคะช่วงนี้พบกับคุณเทพชัยหย่องและดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะได้เห็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นี่คนอาจจะนึกว่าป่วยไม่ค่อยหนักนะคะคุณเทพชัยคะสิ่งที่ทรัมป์ต้องการให้กลายเป็นความแปลกใจเล็กๆหรือว่า little surprise นะครับกับกลายเป็นเรื่องฮือฮากลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับเพราะว่าอยู่ดีๆก็ไม่มีใครคาดถึงนะครับจะยังป่วยอยู่นะครับแต่ว่าก็นั่งรถประจำตำแหน่งนี้ออกมาเพื่อที่จะมาโชว์กับแฟนๆกับคนที่สนับสนุนที่มาเยี่ยมอยู่นอกโรงพยาบาลวอเตอร์วีดนะครับนี่คือภาพนี้แหละครับสร้างความฮือฮาอย่างมากนะคะพยายามที่จะทักทายโบกไม้โบกมือให้กับคนสนับสนุนที่ไปยืนอยู่บริเวณนอกโรงพยาบาลซึ่งก็ถือธงสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ถือธงของพรรคแล้วก็ให้กำลังใจประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะคือทรัมป์อ้างว่าเขาที่ทำอย่างนี้ก็เพราะว่าต้องการที่จะให้คนอเมริกันมีความมั่นใจว่าตอนนี้อาการเขาดีขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะกลับมาบริหารทำเนียบขาวอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าแพทย์หลายท่านก็จะไม่มองในมุมนี้ตั้งคำถามว่ามันจำเป็นแค่ไหนมันทำให้มันหลายคนต้องตกอยู่ในภาวะเสี่ยงหรือไม่โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่นั่งอยู่ในรถคันเดียวกับทรัมป์ตอนนี้นะครับใช่ค่ะตอนนี้เกิดคำถามนะคะว่าทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งคนขับรถเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของทรัมป์ก็คงจะเสี่ยงและคงจะต้องถูกกักบริเวณนะคะปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้เห็นทรัมป์ออกมานั่งรถแบบนี้มาจากข้อความใน Twitter ของคุณหมอเจมส์ฟิลิปค่ะที่ตั้งคำถามว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในฐานะที่เป็นผู้บัญชาการสูงสุดไม่ควรที่จะตัดสินใจทำแบบนี้เพราะว่ายิ่งไปเพิ่มความเสี่ยงให้กับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอย่างใกล้ชิดและถึงกับบอกว่าเป็นการแสดงละครทางการเมืองใช้คำว่า insanity นะคะคุณเทพชัยเหมือนกับว่าวิปลาสบ้าไปแล้วใช่ครับคือคุณหมอบอกว่าความจริงรถคันนี้ที่ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องดูแลผู้นำประเทศเนี่ยมันเป็นรถ SUV ที่กันไม่ใช่กันกระสุนได้อย่างเดียวนะมันถูกออกแบบมาเพื่อกันอากาศกันหลายๆอย่างซึ่งก็หมายความว่ากันเชื้อโรคที่อยู่ข้างในไม่ออกมาด้วย ประชดประชันมากทีเดียวนะคะแต่ก็เป็นคุณหมอซึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลวอลเตอร์รีดและเป็นคุณหมอที่ต้องให้คำปรึกษาดูแลคนไข้ที่ป่วยด้วยโควิด -19 ค่ะก็เท่ากับเป็นการออกมาเตือนเสียงดังๆแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คงไม่ค่อยได้ยินค่ะเพราะว่าก่อนที่เขาจะตัดสินใจมานั่งรถแบบนี้เขาก็เพิ่งจะโพสต์คลิปวิดีโอขอบคุณคณะแพทย์จากโรงพยาบาลนะคะแล้วก็บอกว่าจริงๆการที่มาอยู่ในโรงพยาบาลเพราะต้องมารักษาอาการติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยเท่ากับการได้เข้ามาสู่โรงเรียนจริงๆเพื่อเรียนรู้โควิด -19 จากชีวิตจริงค่ะ We're getting great reports from the doctors. This is an incredible hospital, Walter Reed. The work they do is just absolutely amazing, and I want to thank them all, the nurses, the doctors, everybody here.I've also gotten to meet some of the soldiers and the first responders, and what a group. I also think we're going to pay a little surprise to some of the great patriots that we have out on the street, and they've been out there for a long time, and they've got Trump flags, and they love our country, so I'm not telling anybody but you, but I'm about to make a little surprise visit, so perhaps I'll get there before you get to see me, but I just, when I look at the enthusiasm,and we have enthusiasm like probably nobody's ever had. Our people that love the job we're doing, we have more enthusiasm than maybe anybody. So it's been a very interesting journey. I learned a lot about COVID. I learned it by really going to school. This is the real school. This isn't the let's read the book school. And I get it, and I understand it, and it's a very interesting thing, and I'm going to be letting you know about it. In the meantime, we love the USA and we love what's happening. Thank you.
ก็คงต้องบอกว่านี่เป็นบทเรียนของทรัมป์ที่ราคาแพงมากเลยนะถ้าบอกว่าเป็นการเข้าไปโรงเรียนและเรียนหนังสือเพื่อที่จะทำความรู้จักกับเจ้าโควิด -19 เนี่ยซึ่งก็จริงๆถ้าจำได้นะครับทรัมป์ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับก็เป็นคนที่พยายามที่จะลดความกลัวที่จะไม่คนบริการตื่นตระหนกกับโควิด -19 มาตลอดนะครับแล้วก็หลายครั้งก็พูดเสมอถึงว่าเจ้าโควิด -19 เนี่ยไม่ใช่เป็นอะไรที่น่ากลัวเลยแต่มาตอนนี้เจ้าตัวประสบเองเนี่ยก็พยายามจะพลิกวิกฤตที่กำลังเผชิญอยู่ให้เป็นโอกาสด้วยการเหมือนกับหาเสียงไกลๆบอกว่าตอนนี้ผมเข้ามานอนรักษาตัวเนี่ยก็เหมือนมาโรงเรียนแล้วจากนี้ไปผมก็รู้จักมันมากขึ้นแล้วผมก็จะออกจากโรงพยาบาลนี้ไปจัดการกับปัญหาโควิด -19 อย่างจริงจังค่ะเท่ากับทรัมป์ไม่เสียเวลาในการหาเสียงกับประชาชนเลยนะคะแล้วก็พยายามที่จะแสดงให้เห็นว่าเขามีความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งถึงแม้จะป่วยอยู่ก็ออกมาสื่อสารและยังควบคุมสติได้เป็นอย่างดีแต่อย่างที่คุณเทพชัยบอกถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้จะมีหลายๆครั้งที่ทรัมป์ออกมาพูดแล้วก็ประมาณว่าโควิด -19 เนี่ยเดี๋ยวก็หายไปไม่ใช่เรื่องร้ายแรงนะคะลองย้อนกลับไปดูสิ่งที่เขาเคยพูดก่อนหน้านี้ค่ะ Now, the virus that we're talking about having to do, a lot of people think that goes away in April with the heat, as the heat comes in. Typically, that will go away in April. Well, I just don't want to wear one myself. It's a recommendation. They recommend it. I'm feeling good. I just don't want to be doing it. Supposing we hit the body with a tremendous, whether it's ultraviolet or just very powerful light, and I think you said that hasn't been checked, but you're going to test it. And then I said, supposing you brought the light inside the body, which you can do either through the skin or. อันนี้เป็นทรัมป์ก่อนที่จะเข้าโรงเรียนเพื่อไปเรียนรู้เรื่องโควิด -19 นะตอนนี้คงจะได้ความรู้ไปเต็มหัวแล้วตอนนี้แล้วที่สำคัญช่วงที่อยู่ในโรงพยาบาลนี้จะไม่ได้เรียกว่า Chinese flu นะคะไชน่า flu หรือว่าไชน่าไวรัสก็อาจจะพยายามสื่อสารไปในทิศทางที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับโควิด -19ในช่วงที่ทรัมป์รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนี้ก็มีข้อมูลที่สื่อมวลชนพยายามที่จะสอบถามคุณหมออย่างมากนะคะคุณเทพชัยโดยเฉพาะการให้ออกซิเจนเพื่อช่วยประคับประคองการหายใจของทรัมป์ตอนแรกคุณหมอไม่ยอมรับตรงๆนะคะว่าต้องให้ออกซิเจนกับโดนัลด์ทรัมป์เพิ่มเติมแต่ว่าในการแถลงวันที่2คุณหมอชอนคอลลี่ก็ออกมายอมรับตรงๆว่าที่ตอนแรกไม่ได้บอกเพราะว่าไม่ต้องการที่จะทำให้ผู้คนตื่นตระหนกกันมากเกินไปค่ะShowing any irregularities in his lungs, are there any obesities? Are there anything? To disclose that the president had been administered oxygen. It's a good question. Thank you. I was trying to reflect the upbeat attitude that the team, the president, that his course of illness has had. Didn't want to give any information that might steer the course of illness in another direction, and in doing so, it came off that we were trying to hide something, which wasn't necessarily true. So here I have it. He is the fact of the matter is that he's doing really well. That he is responding, and as the team said, if everything continues to go well, we're going to start discharge planning back to the White House. What is the president's current blood oxygen level? That's my first question to you, Dr. Conley. 98%. And what do the X-rays and CT scans show? Are there signs of pneumonia? Are there signs of lung involvement or any damage to the lungs? Yeah, so we're tracking all of that. There's some expected findings, but nothing of any major clinical concern. ถ้าฟังจากคุณหมอล่าสุดก็คือทรัมป์อาการดีขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูการให้ข้อมูลของหมอเนี่ยมันในสื่อมวลชนบริการก็มีความรู้สึกว่ามันมีความขัดแย้งกันอยู่และทำให้เกิดคำถามว่าอาการจริงๆของทรัมป์เป็นยังไงเพราะว่านอกจากการให้ออกซิเจนแล้วนะครับคุณหมอก็ยอมรับว่ามีการให้สเตียรอยด์ประเภทหนึ่งให้กับทรัมป์ด้วยนะครับและเป็นสเตียรอยด์ประเภทที่ว่าใช้กับคนไข้ที่ส่วนใหญ่แล้วจะมีอาการร้ายแรงมันก็เลยทำให้เกิดคำถามว่าจริงๆแล้วทรัมป์อาการดีขึ้นเหมือนที่หมอพยายามบอกหรือเปล่าแล้วก็มีข่าวว่าจริงๆเพิ่งจะให้สเตียรอยด์แล้วทรัมป์ก็มากล่าววิดีโอขอบคุณแล้วก็ไปขึ้นรถนะคะก็อาจจะเป็นความตั้งใจที่ต้องการที่จะสื่อสารกับประชาชนค่ะแต่ว่าทรัมป์นี่ระมัดระวังมากนะคุณเทพชัยเรื่องของการโชว์สุขภาพของตัวเองเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มักจะสบประมาทโจไบเดนอยู่เนืองๆนะคะเพราะว่าโจไบเดนนี่มักจะสวมหน้ากากอนามัยแล้วทรัมป์ก็บอกว่าโจน่ะอ่อนแอแล้วก็ไม่มีความเป็นผู้นำเลยต้องสวมหน้ากากอนามัยแต่พอตรวจพบว่าตัวเองติดเชื้อโควิด -19 ก็คงจะต้องพยายามแก้เกมทางการเมืองใช่ครับแต่ขณะนี้ที่คนกำลังพยายามหาคำตอบอย่างมากก็คือ
แล้วต้นต่อที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไปติดเชื้อโควิด -19 นี่มาจากไหนครับแล้วก็อาจจะมีคำถามในวงการสื่อมวลชนบริการด้วยว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้ทำเนียบขาวได้กลายเป็นฮอตสปอตหรือว่าเป็นแหล่งแพร่เชื้อโควิด -19 หรือเปล่านะครับใช่ค่ะโดยเฉพาะถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณวันที่26กันยายนนะคะสัปดาห์ที่แล้วค่ะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้จัดงานเลี้ยงให้กับผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นผู้พิพากษาสูงสุดก็คือเอมี่โคนี่แบร์เรตนะคะผู้พิพากษาเอมี่โคนี่แบร์เรตและในวันนั้นก็ได้จัดงานกันที่โรสการ์เดนมีคนไปร่วมงานจำนวนมากสังเกตนะคะว่าไม่มีใครสวมหน้ากากอนามัยเลยในวันนั้นและจากงานในวันนั้นล่ะค่ะก็ต้องไปตรวจโควิด -19 กันหลังจากที่พบว่าประธานาธิบดีทรัมป์ติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็มีข้อสรุปนะคะว่าจนถึงขณะนี้คนที่ร่วมงานในวันนั้นติดเชื้อไปแล้ว8คนค่ะมาดูรายชื่อคนที่ตรวจแล้วพบว่าติดเชื้อนะคะแน่ๆเลยก็คือโดนัลด์ทรัมป์และมีสุภาพสตรีหมายเลข1ค่ะเมลานีทรัมป์ที่ปรึกษาของทำเนียบขาวเคลลี่แอนคอนเวย์ก็พบว่าติดเชื้อด้วยทอมทิลลิสและไมค์ลีซึ่งเป็นวุฒิสมาชิกติดเชื้อเช่นเดียวกันนะคะรวมถึงจอห์นเจนกินส์ค่ะและคริสตี้ซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าการจากรัฐนิวเจอร์ซีย์และที่ไม่มีชื่อก็คือโฮปฮิกส์นะคะโฮปฮิกส์นี่ก็คือผู้ช่วยคนใกล้ชิดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รวมแล้ว8คนจากงานนี้แหละค่ะคุณเทพชัยที่มองกันว่าหรือจะบอกได้ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็คือคนที่แพร่เชื้อโควิด -19 ก็คงเป็นภาพที่โดนัลด์ทรัมป์ไม่อยากให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังดูกันอย่างมากเรื่องของเงื่อนจังหวะเวลาที่เกิดขึ้นเพราะว่าทรัมป์เนี่ยไปโต้วาทีกับโจไบเดนในวันที่29กันยายน3วันหลังจากมีงานเลี้ยงในวันนั้นนะคะและวันก่อนหน้าเนี่ยก็คือวันที่โฮปฮิกส์เดินทางไปกับโดนัลด์ทรัมป์ด้วยซึ่งคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆทรัมป์มารู้ว่าโฮปฮิกส์ติดเชื้อโควิด -19 แล้วทำไมยังเดินทางไปด้วยกันแถมยังไม่บอกเจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่ทำงานใกล้ชิดกับทรัมป์ด้วยตรงนี้ทำให้เกิดข้อสงสัยเกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมายในฐานะที่เป็นผู้นำประเทศที่ควรที่จะเตือนคนที่ทำงานใกล้ชิดตัวเองเพื่อไม่ให้ต้องรับความเสี่ยงจากการติดโควิด -19 ไปด้วยโฆษกของทำเนียบขาวค่ะคาเล่ก็พยายามที่จะอธิบายจังหวะเวลาในการตรวจเชื้อแล้วก็พบว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยติดโควิด -19 ค่ะ No, there are privacy concerns we take very seriously, safeguarding the information of the personnel here in the White House. So that's basically where we stand right now. Yeah, I'm not going to give you a detailed readout with timestamps of every time the president's tested. He's tested regularly, and the first positive test he received was after his return from Bedminster. คือตอนนี้ทุกสายตาก็มาจับอยู่ที่ไมค์เพนซ์รองประธานาธิบดีแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องทำหน้าที่ในการลงพื้นที่หาเสียงแทนทรัมป์แล้วล่ะไม่มีทางเลี่ยงแล้วแต่ก็มีคำถามนะครับว่าในขณะที่ผู้นำประเทศสูงสุดนี่ยังป่วยอยู่กับคนที่เป็นรองเนี่ยซึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นจริงๆนะก็ต้องก้าวขึ้นมาทำหน้าที่แทนทรัมป์ใช่ไหมถ้าเกิดถึงจุดหนึ่งทรัมป์ไม่สามารถทำหน้าที่ของประธานาธิบดีได้เนี่ยเพราะฉะนั้นก็มีคำถามว่าไมค์เพนซ์ควรที่จะระมัดระวังตัวมากกว่านี้ไหมเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าที่ทรัมป์เนี่ยติดโควิด -19 เนี่ยก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าไปเนี่ยเที่ยวตะเวนมานี่แหละใช่ไหมครับไปหาเสียงเพราะฉะนั้นถ้าไมค์เพนซ์ทำอย่างเดียวกับที่ทรัมป์ทำเนี่ยโอกาสที่จะติดเชื้อเนี่ยก็มีสูงเพราะฉะนั้นก็มีคนก็เรียกร้องนะครับว่าไมค์เพนซ์อย่าทำอย่างนั้นเลยนะครับกักตัวเองดีกว่าดูแลตัวเองดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดทรัมป์สักแย่จริงๆนะครับไม่สามารถออกจากโรงพยาบาลได้เนี่ยคนที่ต้องทำหน้าที่แทนทรัมป์ก็คือต้องเป็นไมค์เพนซ์อาจจะเป็นภาวะกระอักกระอ่วนไม่น้อยสำหรับพรรครีพับลิกันนะคะโดยเฉพาะไมค์เพนซ์ซึ่งขณะนี้ก็ถือว่าเป็นรองประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และภารกิจที่จะต้องเกิดขึ้นแน่ๆก็คือสัปดาห์นี้จะต้องโต้วาทีเพื่อชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีกับคามาลาแฮร์ริสด้านหนึ่งก็ต้องเร่งหาเสียงอย่างเต็มที่แต่อีกด้านหนึ่งก็คาดหวังนะคะว่าจะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยสำหรับที่ปรึกษาอาวุโสในการหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์ก็ยืนยันแล้วนะคะว่าในช่วงเวลานี้ไมค์เพนซ์จะไม่หยุดค่ะจะเดินหน้าหาเสียงอย่างเต็มที่ค่ะ
No, we're in a campaign. We have a month to go. We see Joe Biden and Kamala Harris out there campaigning. Certainly, they're not asking for a remote debate. Vice President Pence is following the debate for the vice presidential candidates on Wednesday. He'll be hitting the trail, be in Arizona, probably be in Nevada. He'll be back here in D.C., and he's going to have a very full, aggressive schedule, as will the First Family. แต่ว่าทรัมป์ก็ดูเหมือนจะไม่มีทางเลือกมากนักนะครับเพราะถ้าตัวเองไม่สามารถออกมาหาเสียงได้ก็ต้องพึ่งไมค์เพนซ์ล่ะนะครับซึ่งก็เป็นคนที่ลงชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีเนี่ยไมค์เพนซ์นั้นถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการที่เรียกว่า Operation MAGA นะครับย่อมาจากคำว่า Make America Great Again นะครับก็คือไมค์เพนซ์แล้วก็คนในครอบครัวของทรัมป์ทั้งหลายเนี่ยจะถูกระดมมาช่วยทรัมป์ในการหาเสียงเลยนะครับเพราะว่ามันโค้งสุดท้ายแล้วนี่เหลือเดือนกว่าๆเองนะก็จะเลือกตั้งแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทรัมป์ถ้าตัวเองทำอะไรไม่ได้เลยก็ต้องอาศัยคนใกล้ชิดผู้สนับสนุนทั้งหลายเนี่ยมาระดมเข้ามาเนี่ยอยู่ในปฏิบัติการที่ว่านี้นะครับ Operation Make America Great Again ซึ่งก็เป็นสโลแกนหาเสียงของทรัมป์ซึ่งก็หมายความว่าไมค์เพนซ์ก็คงมีทางเลือกไม่มากนักเพราะว่าถ้าทรัมป์ไม่ออกไปไม่ได้ก็ต้องไมค์เพนซ์แหละเพราะว่าจริงๆที่ผ่านมาไมค์เพนซ์ก็พยายามช่วยทรัมป์อยู่เยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าอาจจะไม่มีบทบาทที่โดดเด่นมากนักเพราะว่าต้องยกเวทีให้ทรัมป์เจ้าตัวก็ลงไปจับไม้จับมือริมถนนกับคนไปหาเสียงเงียบๆตามชุมชนต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเวทีใหญ่ต้องให้ทรัมป์ไปแต่ว่าจากนี้ไปไม่แน่นะครับไมค์เพนซ์อาจต้องทำหน้าที่ตรงนี้มากขึ้นก็ได้จะว่าไปก็ได้เป็นช่วงเวลาที่สปอตไลท์นี่จะส่องมาที่ไมค์เพนซ์อย่างเต็มที่นะคะแต่ว่าตัวเขาเองก็ขึ้นชื่อเรื่องของความเป็นคนที่ทำงานเพื่อโดนัลด์ทรัมป์อย่างเหนียวแน่นนะคะตรงนั้นทรัมป์ก็อาจจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับคุณสมบัติของไมค์เพนซ์รองประธานาธิบดีและก่อนหน้านี้เขาก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลคณะทำงานที่จะต้องทำงานแทนประธานาธิบดีเพื่อคุยกับผู้ว่าการรัฐเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 นะคะไมค์เพนซ์ก็คงจะเข้าใจถึงปัญหาและสถานการณ์เกี่ยวกับโควิด -19 ได้ดีในระดับหนึ่งจากนี้ไปก็คงจะต้องดูว่าแล้วเขาเองเสี่ยงที่จะติดโควิด -19 มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าถ้าเป็นอะไรไปอีกคนหนึ่งก็คงจะทำให้การบริหารงานในทำเนียบขาวต้องยุ่งยากมากขึ้นไปอีกนะคะความจริงอาการป่วยของทรัมป์ล่าสุดเนี่ยอาจจะมีผลกระทบต่อการเมืองระหว่างประเทศด้วยก็ได้นะโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศจีน ต้องอย่าลืมว่าที่ผ่านมาทรัมป์ก็พยายามที่จะกล่าวหาจีนว่าเป็นต้นตอของการระบาดครั้งนี้นะครับซึ่งในอเมริกาตอนนี้มีคนติดเชื้อนี้ไปแล้ว7,400,000 คนเสียชีวิตไปแล้วกว่า200,000 คนนะครับแล้วทรัมป์ที่ผ่านมาก็พยายามที่จะบอกว่าโรคเนี่ยมันเกิดขึ้นที่จีนเขาใช้คำว่า China Plague China Virus ตลอดเวลาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทางการจีนก็เริ่มที่จะหวั่นไหวเหมือนกันว่าถ้าทรัมป์ป่วยแบบนี้เนี่ยก็คงจะยิ่งโทษจีนหนักไปอีกนะว่านอกจากทำให้คนอเมริกันป่วยแล้วทำให้เขาเนี่ยป่วยด้วยเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยทางการจีนก็ค่อนข้างจะระมัดระวังในการแสดงท่าทีเกี่ยวกับอาการป่วยของทรัมป์แต่ว่าก่อนที่ทางการจีนจะมีท่าทีแบบนั้นเนี่ยมันก็มีเจ้าหน้าที่ของจีนบางส่วนแล้วก็คนในโซเชียลมีเดียของจีนที่ออกมากระหน่ำซ้ำเติมทรัมป์พอสมควรโดยบอกว่าเนี่ยสมน้ำหน้าแล้วล่ะที่ออกมาด่าจีนแบบนี้ก็สมควรแล้วที่ป่วยแบบนี้แหละนะครับแม้แต่บก. Global Times นะครับซึ่งเป็นกระบอกเสียงเป็นสื่อที่เป็นกระบอกเสียงของจีนเนี่ยนายฮูซีจินเนี่ยครับก็ได้ออกมาเขียนในไหวโป่นะครับซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียของจีนเนี่ยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับทรัมป์เนี่ยเป็นการรับคล้ายๆรับกรรมที่ไปพยายามจะโยนบาปให้จีนว่าเป็นต้นเหตุของโรคระบาดนี้เพราะฉะนั้นจีนก็จริงๆแล้วจีนก็ไม่อยากให้ทรัมป์โกรธนะเพราะโกรธแล้วเดี๋ยวหาเสียงจากนี้ไปก็จะโทษจีนมากขึ้นก็จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่อาจจะตักหนาสากันไปอีกนะครับข้อความที่คุณเทพชัยว่านี่ก็เรียกเสียงฮือฮาไม่น้อยตอนหลังปก.คนนั้นต้องลบข้อความออกไปเลยนะคะเพราะไม่อย่างนั้นก็จะมีคนยิ่งไปซ้ำเติมแล้วก็อาจจะยิ่งคล้ายๆกับซ้ำอาการของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงวันหยุดยาว Golden Week ของจีนก็เลยต้องลบพื้นที่ที่ให้คนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับอาการของโดนัลด์ทรัมป์นะคะเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นและทั้งหมดก็คือทันโลกกับ Thai PBS World สำหรับวันนี้นะคะช่วงนี้คุณเทพชัยยองและดิฉันณัฐฐา โกมลวาทินสวัสดีค่ะสวัสดีครับ